สวัสดีค่ะก็หลังจากคลิปที่แล้วที่เป็นลงไปแล้วพูดเกี่ยวกับเรื่อง work and travel ใช่ไหมคะก็มีหลายคนทักมาถามเยอะมากก็เดี๋ยววันนี้นะคะเบนจะมาแชร์เกี่ยวกับขั้นตอนการเตรียมตัวไม่ว่าจะเอกสารที่ต้องใช้ไปจนถึงการเตรียมตัวก่อนสัมภาษณ์วีซ่ามีเทคนิคอะไรในการสัมภาษณ์แล้วก็ผ่านในครั้งเดียวก็มาดูกันค่ะ สำหรับใครที่กำลังดูอยู่นะตรงนี้นะคะแล้วก็สงสัยว่า Work and Travel คืออะไร Work and Travel นะคะจะเป็นโครงการที่ให้นักเรียนเนี่ยทั่วโลกเลยเข้ามาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่อเมริกาเพื่อมาหาประสบการณ์โดยการทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยนะคะแบบถูกกฎหมายวีซ่าที่พวกเราจะถือนะคะก็จะเป็นวีซ่า J1 เป็นวีซ่าที่เป็นกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้นั่นเองคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวเบนจะมาทำคลิปต่อให้แต่ว่าคลิปนี้เป็นขอโฟกัสไปที่วีซ่าก่อนเนาะโอเคเข้าเรื่อง อย่างที่ทุกคนรู้กันนะเนาะว่าปีนี้คือคิวสัมภาษณ์วีซ่าคือได้ยากมากแล้วก็นานมากต้องบอกกันว่าเบนอะเคยสัมภาษณ์วีซ่าไปแล้วนะคะในปี 2020 แต่ว่าตอนนั้นอะไม่ได้ไปเพราะว่าโควิดปีนี้ก็ปีสุดท้ายแล้วเนาะปี 4ก็เลยไปอีกรอบนึงนะคะถ้าเทียบกันแล้วอะคิวปีนี้คือได้ช้ามากๆแล้วก็ปีนี้คือโอกาสผ่านยากมากๆต้องมีคนสงสัยแน่เลยว่าแล้วทำไมถึงได้ยากกว่าปีก่อนๆคือต้องบอกอย่างนี้ค่ะเวลาเราไปวีซ่าพวกเนี้ยเขาต้อง expect ให้เรากลับประเทศอยู่แล้วถ้าเราไปแล้วเราไม่กลับโดดวีซ่าหรือว่าที่เราเรียกว่าโรบินฮูดอะเนาะโอกาสที่คนในปีถัดไปเนี่ยจะผ่านวีซ่ามันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนั่นเลยเป็นเหตุผลนะคะก็อย่าโดนขอลองก็มาเถอะสงสารคนแบบที่เขาอยากไปจริงๆอะอย่าทำกันอย่างนั้นเลยขั้นตอนก่อนสัมภาษณ์วีซ่านะคะคืออันนี้เป็นไม่แน่ใจว่าทุกเอเจนต์เขามีระบบเหมือนกันไหมนะคะคือเป็นไปกับเอเจนต์ OEG เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เป็นเอามาเล่านะคะก็จะอิงกับการที่เป็นเด็กในเอเจนต์นี้เนาะโอเคขออนุญาตดูโพยนะคะเพราะว่าจำไม่ได้จริงๆขั้นตอนที่เป็นทำนะคะก็จะตามกับ process ที่พี่เขาตั้งเอาไว้ให้เลยเบนก็เลยจะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าหาข้อมูลมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะก็ขั้นแรกนะคะหลังจากที่เราผ่านสัมภาษณ์กับนายจ้างเนี่ยเราจะต้องไปกรอกเอกสารที่มีชื่อว่า DS 2019ซึ่งเอกสารชุดนี้นะคะจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับตัวเราว่าทำงานอะไรกับวันไหนไปวันไหนระยะเวลาร่วมโครงการต่างๆนะคะเอกสารชุดนี้นะคะทางเอเจนต์ก็จะต้องส่งไปที่ฝั่งอเมริกาเพื่อให้เขา approve หรือว่าอะไรสักอย่างแล้วก็ส่งกลับมาที่ไทย process รวมๆก็จะอยู่ประมาณ 3-4 วีคนะคะแล้วแต่ระหว่างที่รอเอกสารชุด DS 2019นะคะเราก็จะมาเตรียมเอกสารในขั้นต่อไปก็คือเป็นวีซ่าชุดที่ 1สิ่งที่เราจะต้องส่งให้เอเจนต์นะคะก็จะมีพาสปอร์ตมีหลักฐานการทำงานหลักฐานการเงินของคนที่จ่ายเงินซัพพอร์ตให้เราในโครงการรูปถ่ายวีซ่าขนาด2x2 นิ้วจริงๆบอกร้านเขาเลยก็ได้ว่าขอถ่ายเป็นวีซ่าเขาก็จะจัดแจงให้แบ็กกราวด์มันก็จะเป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะรายละเอียดพวกยิบย่อยว่าต้องแต่งตัวยังไงหรืออะไรข้อต้องห้ามต่างๆเอเจนต์เขาก็จะแจ้งไว้ให้เรียบร้อยหลังจากที่ DS 2019นะคะได้กลับมาแล้วก็จะต้องไปกรอกข้อมูลวีซ่าแอปพลิเคชันในเว็บของสถานทูตอันนี้คือเตรียมใจไว้เลยอะทุกคนคือเว็บมันค้างมากทำไปเด้งไปอะไรเงี้ยไม่ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงได้กว่าจะเสร็จนะคะก็พอกรอกเสร็จแล้วนะคะสิ่งที่ต้องทำต่อไปง่ายมากก็แค่รอแต่มันเป็นการรอที่โอเคระหว่างที่รอนะคะยังไม่ได้คิวเนี่ยก็อาจจะต้องไปเตรียมเกี่ยวกับ transcript หรือว่าใบรับรองสถานภาพนิสิตพูดเรื่องคิววีซ่าใช่ไหมคะต้องบอกว่าปีเนี้ยด้วยความที่สถานการณ์โควิดอะค่ะเขาก็จะจำกัดสิไม่ใช่กำจัดก็จะจำกัดคนที่เข้าไปสัมภาษณ์ต่อวันคิวมันก็เลยได้ยากเพราะว่ามีจำนวนจำกัดแล้วก็ไม่ได้เปิดรันคิวแบบอะไรตลอดเวลาด้วยเพราะฉะนั้นแต่ละเจนเขาจะต้องเข้าไปแย่งจองกันเหมือนแบบจองบัตรคอนเสิร์ตอะไรกันเลยอะอันเนี้ยคือขอขึ้นโค้ดเอาไว้เลยว่าเลือกเจนดีมีใช้ไปกว่าครึ่งจริงๆอย่างเคสเบนใช่ไหมคะจริงๆอะ เบนได้คิวประมาณช่วงวันที่ 22 เมษายนแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะไม่เคยมีการปิดคิวมาก่อนเลยระหว่างที่พี่เขากำลังจองคิวให้เบนอะแล้วเหมือนพี่เขาเล่าให้ฟังว่าคิวแบบเขาปิดตรงนั้นเลยอะแบบปิดตรงชื่อเป็นพอดีก็คือต้องรอแต่คือจริงๆพี่เอเจนต์คือน่ารักมากเขาจะเข้าไปคอยเวียนคอยดูให้ตลอดแบบว่าถ้ามีคิวหลุดหรือคิวว่างอะไรเขาจะรีบจองให้ทันทีหลังจากนั้นอีกประมาณสัปดาห์หรือ2 สัปดาห์นั่นแหละค่ะเบนก็ได้คิวก็รอดไปนะคะแต่ก่อนหน้านั้นก็คืออย่างเพื่อนของเพื่อนเบนใช่ไหมเขาอะได้คิวตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นอะคือบินเลยมันก็รู้สึกว่าเท่านี้เราก็โชคดีมากแล้วอะอย่างน้อยก็ได้คิวแบบให้มันห่างหน่อยอย่าให้แบบมันใจหายขนาดนั้นเลยไม่ไหวจริงๆ
งงเลยทำไมมาโผล่ตรงนี้จะบอกว่าเมื่อกี้แบตกล้องมันหมดแต่จริงๆจะเรียกว่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้เพราะว่าเมื่อตอนบ่ายที่มันหมดใช่ไหมแล้วเป็นก็เลยเผลอหลับไปนิดนึงก็ไม่นิดนะเดี๋ยวให้ดูตอนนี้นะคะก็คือมืดตึ๊บไม่เห็นอะไรแล้วซึ่งเราจะผ่านพาร์ทนี้ไปไม่ได้เป็นเชื่อว่าหลายคนน่าจะต้องอยากรู้แน่ๆว่าคำถามที่เขาใช้สัมภาษณ์หรือว่ามีเทคนิคอะไรในการเตรียมตัวนะคะก็มาต่อกันเลยเอาจริงทุกคนคือเบนจะบอกว่าเบนไม่ได้เตรียมตัวนานขนาดนั้นในรอบนี้ด้วยความที่ในช่วงนั้นอะเป็นฝึกงานด้วยแล้วก็มีโปรเจกต์ที่มหาลัยด้วยก็เลยค่อนข้างวุ่นแล้วก็ไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวขนาดนั้นเบนคิดว่าเบนใช้เวลาเตรียมตัวประมาณ3-5 วันก่อนวันสัมภาษณ์นะคะคือด้วยความที่ระหว่างนั้นน่ะเพื่อนเบนได้คิวแล้วนะคิวสัมภาษณ์แต่ว่าเป็นเองอะโดนตัดคิวตรงหน้าพอดีใช่ไหมเบนก็เลยยังไม่ได้รู้วันแน่ชัดว่าเบนจะได้สัมภาษณ์วันไหนแล้วก็ยังไม่อยากจะเตรียมตัวรอขนาดนั้นด้วยกลัวว่าแบบใน worst case จริงๆที่เราไม่ได้สัมภาษณ์ขึ้นมาก็ไม่อยากจะเตรียมตัวเกอร์อะไรขนาดนั้นก็เลยไปเตรียมใกล้ๆเอาดีกว่าแต่จริงๆมันก็ไม่ได้แนะนำให้มาเตรียมตัวช้าขนาดเป็นนะจริงๆเป็นรู้สึกว่ายิ่งรอบเนี้ยมันได้ช้าใช่ไหมดีที่สุดที่เราจะทำได้เลยคือเตรียมตัวให้ดีที่สุดไปเลยแล้วก็ให้ผ่านตั้งแต่รอบแรกไปเลยคือเอเจนต์เบนนะคะก่อนที่จะถึงวันสัมภาษณ์วีซ่าก็จะมีการจัดมีตติ้งเหมือนติวว่าแบบเทคนิคในการสอบสัมภาษณ์วีซ่าต่างๆเบนก็เข้าไปฟังบางทีอย่างเงี้ยค่ะเบนก็จะไปเก็บคำถามเอามาจากพวกกลุ่มใน Facebook สิ่งที่เป็นเจอทุกคนคือคำถามรีวิวเขาจะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าที่เหลือข้างล่างอ่ะอันเนี้ยคือตารางมูแบบทุกคนเขามูกันเก่งมากเลยนะมูนู่นมูนี่มูนั่นเหมือนแบบถ้าจะทั่วราชอาณาจักรแล้วอะแต่คือเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ใส่นั้นแบบเบนไม่ได้มูขนาดนั้นเป็นโรคค่ะทุกคนก่อนวันสัมภาษณ์จริงๆเป็นโรคแล้วเบนก็เลยรู้สึกว่าเราต้องการสักอย่างหนึ่งแบบเยียวยาจิตใจอะเบนก็อ่ะนัดเลยขอดูจะได้เหมือนสบายใจแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือเขาบอกเป็นว่าโอกาสที่จะได้มันน้อยมากเลยค่ะดูแทบจะไม่มีโอกาสเลยแล้วเราก็แบบมาดูดวงเพื่อความสบายใจแต่สิ่งที่เราได้เราลืมคิดไปเลยว่าแล้วถ้าดูดวงออกมาแล้วมันแบบมันไม่ดีอะแล้วเราจะนอยหรือเปล่าถามว่านอยไหมในประมาณ10-15 นาทีแรกอะหลังจากที่ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่า หน่อยจริงๆแต่ว่าใจสู้ชีวิตเขาบอกว่ามีโอกาสน้อยไม่ได้แปลว่าไม่มีโอกาสเลยถูกไหมคะคืนนั้นก็เลยเตรียมตัวแบบฝึกอีกสักรอบ2 รอบอะไรเงี้ยเพื่อความแบบมั่นใจเพราะแบบเราเสียไปแล้วไงแล้วก็เลิกคิดแล้วสิ่งที่เบนทำเลยนะคะก็คืออย่างแรกเลยวันแรกก่อนที่เบนจะสัมภาษณ์นะคะเบนก็จะไปทำสคริปต์เลยก็คือจดคำถามแล้วก็ใส่คำตอบที่เราอยากจะตอบลงไปซึ่งถามว่ามันเป็นการท่องไหมมันไม่ใช่การท่องนะทุกคนแต่ว่าเป็นเหมือนเป็นภาพจำมากกว่าว่าให้เรารู้ว่าเราจะต้องตอบอะไรพอไปถึงจริงๆเราจะไม่รู้สึกว่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องตอบอะไรแค่ตอบให้มันดูเป็นธรรมชาติเท่านั้นแหละคีย์หลักในการตอบคำถามนะคะอันนี้เบนรู้สึกว่าเป็นจุดที่สำคัญมากสิ่งที่เบนจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงหลักการหรือแนวทางที่เบนใช้แล้วได้ผลในทั้ง2 ปีที่สัมภาษณ์วีซ่าและอยากจะมาแชร์ข้อมูลในมุมมองของเบนทั้งนี้ขอให้ใช้วิจารณญาณก่อนนำไปประยุกต์ใช้นะคะด้วยความที่เขาไม่ได้มีเวลาฟังเรานานขนาดนั้นใช่ไหมคะยังมีอีกหลายคิวที่เขาจะต้องรอฟังด้วยเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราจะตอบเขาไปเนี่ยจะต้องกระชับได้ใจความแล้วก็ไม่เวิ้นเวอถ้าเรามัวแต่ใส่น้ำเยอะๆแล้วค่อยเข้าเนื้อเนี่ยไม่รู้ว่าระหว่างที่เราพูดเขาจะปัดตกไปเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นพูดประเด็นไปก่อนแล้วค่อยแอดพวกแบบว่าเหตุผลตามหลังต่อมาแบบนี้ดีกว่าแล้วก็เทคนิคหนึ่งที่เป็นได้มาจากพี่เอเจนต์นะคะก็คือพี่เขาแนะนำให้ตอบเป็น what where when why how ก็คืออธิบายตอบให้เขาทุกประเด็นสมมุตินะคะด้วยคำถามที่ยอดฮิตเลยคุณจะทำอะไรหลังจากที่เสร็จสิ้นโครงการนี้แล้วก็คือหลังจากที่กลับมาไทยจะทำอะไรต่อคำตอบนะคะก็ควรจะเป็นประมาณว่าจะกลับมาทำอะไรเช่นจะกลับมาทำงานต่ออันนี้คือ what แล้วนะคะจะกลับมาทำงานต่อ where เสริมเข้าไปอีกงานอะไรมันคืองานที่ไหนเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรยิ่งถ้าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างมีชื่อในประเทศเนี่ยเมนชั่นไปได้เลยว่าเป็นบริษัทที่ดีนู่นนี่นั่นนะคนอยากเข้ามาทำงานคือจุดนี้จะทำให้เขารู้สึกว่ายังไงยูก็ต้องกลับมาแบบมันดีขนาดนี้จะทิ้งไปได้ยังไงจะแบบลบมันฮูดไปได้ยังไงใช่ไหม what where ไปละ when พูดไปตั้งแต่ต้นเลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องเรียนขนาดนี้นะคะก็คือหลังจากที่กลับมาเดือนนี้เราจะทำอะไรก็ว่าไปแล้วค่อยเป็น what why ทำไมถึงอยากทำที่นี่เหตุผลจะต้องดูเหมือนลิงก์ได้ดูซัพพอร์ตกันได้ดีสมมตินะคะเป็นไปทำงานในร้านอาหารเราอาจจะมีการลิงก์ว่าเราอาจจะเรียนจบด้านบริหารมาแต่ว่าเราไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับ customer จริงๆหรือว่าระบบ food industry จริงๆเลยเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าร่วมโปรแกรมเนี้ย
แล้วเราได้ความรู้ตรงนี้มันจะมาช่วยซัพพอร์ตในการทำงานในอนาคตสุดท้ายนะคะก็คือ how แล้วยูจะได้งานนี้ได้ยังไงเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าเราจะกลับมาจริงๆหรือเราจะแบบกลับมาแล้วเราจะได้งานที่เราพูดจริงๆหนึ่งเลยนะคะที่ชัวร์ๆเลยคือมี job offer หรือถ้าไม่มี job offer นะคะอาจจะเป็นการเหมือนแบบว่าในเคสที่สมมติว่าเราจะกลับมาทำในที่เราฝึกงานอะไหนก็อาจจะไปขอให้พี่ที่ดูแลเรา supervisor อะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยเขียนจดหมายให้แบบว่าแนะนำ recommend ว่าระหว่างที่ฝึกงานมาแบบ performance ดีไหมอันนี้จะช่วยมากๆเลยแล้วถามว่าเขาอ่านจริงๆไหมมันก็ยื่นไปเนี่ยยื่นไปในซอง Would you like to read this one? I have the letter of recommendation from my supervisor during my internship อะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็อ่านจริงๆนะตั้งใจอ่านเลยอะแต่ประทับใจนะเขาอ่านก็ดีกว่าแบบ no no อะไรเงี้ยแบบอ่านนะดีแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากให้เขาอ่านไงอุตส่าห์ยื่นไปแล้วใช่ไหมหรือ at least จริงๆไม่รู้จะขอจดหมายใครดีลองขอจดหมายแบบอาจารย์ที่มหาลัยก็ได้อาจจะให้แบบอาจารย์เขียนแนะนำมาว่าระหว่างที่เรียน performance เป็นยังไงเอาไปก่อนเผื่อๆนะคะเอกสารพวกเนี้ยเอาไปก่อนเยอะไว้ก่อนไม่เป็นไรคิดว่าคำตอบเนี่ยไม่ต้องยาวจนเกินไปเอาแบบกระชับแต่ถ้าเกิดระหว่างนั้นที่เรากำลังพูดใช่ไหมคะแล้วเขายังพิมพ์อยู่แบบเหมือนแบบเราพูดต่อก็พูดไปเรื่อยๆได้เลยนะแบบไม่ต้องหยุดเหมือนเสริมโอกาสตัวเองไปเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งที่พูดอะแนะนำว่าควรจะพูดอะไรที่มันดู optimistic ก็คือให้มันดูเป็นบวกอย่าพูดติดลบหรือแบบไปเมนชั่นเรื่องเงินอะไรเงี้ยต่อให้มันเป็นโครงการที่เราไปทำงานแล้วเราได้เงินจริงๆอะแต่มันไม่ใช่จุดประสงค์ของโครงการนะคะจุดประสงค์ก็คือการไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไปเที่ยวไปแลกเปลี่ยนภาษาเรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเก็บไว้ก่อนในใจเลยโอเคเมื่อกี้เบนพูดเมนชั่นเรื่องคำถามเกริ่นไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเบนมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงเนาะว่าในวันที่เบนเข้าไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเขาถามอะไรเป็นบ้างเบนเดินเข้าไปใช่ไหมคะสิ่งที่เบนทำตั้งแต่หน้าประตูจนเข้าไปข้างในเลยคือยิ้มแย้มต่อให้เราใส่แมสนะทุกคนก็ยิ้มไว้ก่อนคือเป็นว่ามันมองเห็นจากตายิ้มไปเลยยิ้มให้ตั้งแต่พี่รปภพี่การ์ดพี่ที่คอยเช็คพาสปอร์ตแบบเลขแทร็กต่างๆให้เป็นลุคเรียบร้อยที่มั่นใจแล้วก็เอาชีวิตรอดเอาตัวรอดได้ประมาณนี้หลายคนก็จะแนะนำว่าให้แต่งตัวเรียบร้อยถ้าผู้หญิงก็ลังเล็บหรือแบบสีผมหรืออะไรอย่างเงี้ยถามว่าจริงๆเขาสังเกตขนาดนั้นไหมเป็นรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นถามว่าทำเล็บได้ไหมก็ทำได้ทำเล็บก็ผ่านเยอะแยะทำสีผมสีเขียวผมสีชมพูก็ผ่านเยอะแยะแต่ถ้าในจุดที่เราไม่ผ่านเราอาจจะมานั่งคิดทีหลังว่าเป็นเพราะสีผมเราหรือเปล่าเป็นเพราะสีเล็บเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็อะไรก็ได้ที่เรารู้สึกสบายใจไม่มีใครคอนเฟิร์มว่าอันนี้เป็นอีกเหตุผลที่เขาเอามาดูด้วยหรือเปล่าอย่างเบนก็รู้สึกว่าในตอนนั้นเบนทำเล็บเบนไปล้างเล็บไม่ทาเล็บสีนูดจริงๆนะทุกคนแล้วเบนก็รู้สึกว่ามันเป็นสีที่สุภาพแต่ว่าล้างเพื่อความสบายใจไปเลยดีกว่าคำถามในวันนั้นที่เป็นเข้าไปแล้วก็เป็นโดนถามนะคะเป็นโดนอยู่ประมาณ3คำถามแล้วก็อีกคำถามเล็กๆคำถามหนึ่งคำถามแรกนะคะเป็นโดนว่า Why do you want to join this program ก็คือทำไมถึงเข้าร่วมโปรแกรมนี้สิ่งที่เป็นตอบนะคะก็หลักการเดิม What Why and Why How ไม่ได้ยาวจนเกินไปแต่ตอบให้ครอบคลุมเนยคิดว่าไม่มีคำตอบที่ตายตัวสำหรับข้อนี้นะคะก็คือจริงๆไม่มีคำตอบข้อไหนที่จะตายตัวเลยแล้วแต่เราจะตอบขอแค่มีเหตุผลที่ดีๆเอาไว้รองรับในคำตอบของเราเท่านั้นเองคำถามที่2นะคะก็คือสิ่งที่เป็นบอกไปแล้วว่า What are you going to do after come back จะกลับมาทำอะไรตอบเหมือนที่เป็นพูดไปเมื่อกี้เลยสุดท้ายคำถามที่3ที่เป็นโดนนะคะ Have you ever been to abroadก็คือเคยไปต่างประเทศไหมเบนเคยไปเกาหลีเคยไปจีนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือในพาสปอร์ตที่เป็นไปยื่นในปีล่าสุดที่เป็นทำอะค่ะมันเป็นพาสปอร์ตขาวก็คือยังไม่เคยไปไหนเลยเบนก็เลยเมนชั่นไปว่าเคยไปประเทศประมาณนี้นะแค่ในเอเชียแล้วก็เคยไปนานมากๆแล้วไปกับครอบครัวตอนเด็กๆแล้วก็เสริมไปอีกนิดนึงว่าแบบแต่ยังไม่เคยไปอเมริกาเลยเลยคิดว่าโครงการนี้เป็น opportunity ที่ดีมากในการไปหาประสบการณ์ใหม่ๆในที่ที่ยังไม่เคยไปก็พูดไปประมาณนี้ไม่ได้ยาวมากสำหรับคำตอบข้อนี้อะค่ะข้อสุดท้ายที่เขาถามมานิดนึงสั้นๆว่าเคยได้วีซ่าแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีประวัติใช่ไหมคะเบนเคยสัมภาษณ์ในปี2020มันก็ขึ้นว่าเบนเคยได้วีซ่าเบนก็ตอบไปว่าใช่ในปี2020วีซ่าเป็น approve แล้วนะแต่ว่าเบนไม่ได้ไปเพราะว่าโควิดอันเนี้ยเบนคิดแล้วว่าเขาอาจจะถามเบนเตรียมไว้เลยว่าสมมติเขาถามขึ้นมาว่าปีนี้มันก็มีโควิดนี่แล้วทำไมปีนั้นไปไม่ได้แล้วปีนี้ไปได้ถ้าเขาถามอย่างนั้นจริงๆสิ่งที่เบนคิดแล้วเบนก็เตรียมเอาไว้เบนก็คงจะตอบประมาณว่าณตอนนั้นน่ะปี2020มันยังแบบไม่ได้มีวัคซีนที่ออกมาซึ่งตอนนี้ตัวเบนเองก็ fully vaccinated แล้วก็คือได้วัคซีนครบแล้วก็ตอนนี้เราคุ้นชินกับโรคนี้แล้วถ้าเกิดเราติดขึ้นมาจริงๆเรารู้วิธีในการที่จะรับมือแล้วไม่เหมือนในปีนั้นคำถามเองก็เท่านี้นะแค่นี้สั้นๆแล้วก็ผ่านเลยแล้วก็ใน
thank you very much แล้วก็ออกมาเลยแบบยิ้มแย้มอะไรเงี้ยซึ่งมีคำถามอีกหลายคำถามมากที่หลายคนโดนถามนะคะอย่างตอนเป็นปี 2020 อย่างเงี้ยจริงๆเป็นรู้สึกว่าเป็นโดนคำถามยากมากเลยนะปีนั้นอะคือด้วยความที่คณะเบนเรียน sustainable hospitality and tourism management ใช่ไหมคะมันมีคำว่า sustainable มาแล้วเขาก็สงสัยเขาก็เลยถามว่า sustainability concept คืออะไรสิ่งที่เป็นต้องทำก็คือเป็นเหมือนจะต้องอธิบายสิ่งที่เป็นเรียนมาให้เขาฟังนะตรงนั้นน่ะถามว่าเต็มตัวไหมคำถามนี้เอาจริงๆไม่ได้เตรียมตัวขนาดนั้นไม่ได้คิดว่าเขาจะถามแต่คือก็มันเป็นเบสิกที่เราเรียนมาอยู่แล้วเนาะก็ตอบไปเพราะรู้สึกว่าตอบผิดตอบถูกก็ตอบไปก่อนอะอย่าไปเผยไตให้เขารู้ว่าเราโลกก็พอเอาแบบมั่นใจไปก่อนหรือแบบคำถามประมาณนี้ก็จะมีถามเหมือนกันว่าจะไปทำงานอะไรสิ่งที่เราจะต้องรู้คือนอกจากเราจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวเราเองแล้วเราจะต้องรู้ว่างานที่เราจะไปทำอะอยู่เมืองอะไรอยู่รัฐอะไรสามารถเดินทางไปยังไงได้บ้างตำแหน่งที่เราจะไปทำอะไร advantage ที่เราจะได้จากการทำงานคืออะไร qualification ของงานคืออะไรเราจะต้องรับมือกับอะไรบ้างเบนเตรียมไปแม้กระทั่งว่าถ้าเกิด situation บางอย่างในการทำงานแบบนี้เราจะรับมือยังไงในวันหยุดเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างให้เขารู้ว่าแบบไปเที่ยวจริงๆนะไม่ได้แบบจะโดดวีซ่านะอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีแผนทริปเรียบร้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเตรียมนะคะก็คือเขาจะมีใบสีขาวๆที่เหมือนประมาณว่ารู้ไว้ก่อนไปอเมริกาถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Wilberforce นะคะพวกสิทธิ์ต่างๆที่เราจะได้รับหรือว่าถ้าเกิดเรื่องนู่นนี่เราจะสามารถติดต่อใครได้บ้างหลายๆคนก็มีโดนบ้างนะคะว่าเขาก็จะแบบชูเล่มสีขาวมาได้อ่านเล่มนี้หรือยังรู้ไหมว่าเกี่ยวกับอะไรถ้าเราตอบว่ารู้แล้วอย่างเงี้ยเบนก็รู้สึกว่าเราก็ควรจะรู้จริงๆนะว่ามันเกี่ยวกับอะไรก็คือก่อนที่จะสัมภาษณ์จริงๆเบนเข้าไปอ่านในเว็บนะคะเบนก็ไปอ่านว่าสิทธิที่เราจะได้รับมีอะไรบ้างมันก็จะมี1 2 3 4 5 6ข้อมีอะไรบ้างเป็นทำไปแม้กระทั่งเป็นจำเลขเบอร์โทรจำอีเมลที่สามารถติดต่อเวอร์มากจำไปก่อนรู้สึกว่ามีเยอะๆในหัวไม่เสียหายก็น่าจะหมดแล้วที่เป็นเตรียมประมาณนี้นะคะโอเคสุดท้ายแล้วก็จบคลิปแล้วนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่สนใจอยากจะไปร่วมโครงการนี้เหมือนกัน Work and Travel หรือว่าคนที่ยังไม่สนใจแล้วก็ผ่านมาเห็นคลิปนี้พอดีก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะเดี๋ยวเบนจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเกี่ยวกับ Work and Travel ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็ได้กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้เบนด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย